ไม่ได้ก็ริมนอกฮะไม่ได้ได้ตรงไหนตรงกลางเหรอริมแล้วเรียบร้อยแล้วอยู่ตรงไหนตรงกลางมันไม่ถึงเลยตรงกลางเหรอนั่งกลางนะเดี๋ยวส่งให้เอาไปก่อนเดี๋ยวว่าส่งเข้าไปในเครื่องเลย